ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์หลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านท่ามกลางไอร้อนจากเตาแก๊สและเสียงตะหลิวกระทบกระทะที่ดังฉ่าอยู่เกือบตลอดทั้งวันในตรอกเล็กๆของเมืองที่ดูวุ่นวายนี้ร้านอาหารตามสั่งของเจ๊นวลเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องรสชาติที่ถึงใจและปริมาณที่อิ่มจนจุกเจ๊นวลในวัย50เศษปาดเหงื่อที่ซึมตามไรผมด้วยหลังมือชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่าการผัดข้าวให้ทันใจลูกค้าและเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อเป็นค่าเล่าเรียนให้ลูกสาวแต่วันนี้บรรยากาศกลับต่างออกไปเสียงโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ข้างเขียงส่งเสียงแผดจ้าแหวกเสียงกระทะเจ๊นวลรับสายด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าแต่ปลายสายกลับทำให้ในยันตาของเธอเป็นประกายเสียงผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งพูดจาสุภาพนุ่มนวลและดูน่าเชื่อถืออย่างประหลาดเขาแนะนำตัวว่าเป็นคนดูแลงานอยู่ที่วัดใหญ่ไม่ไกลจากร้านนักเขาบอกว่ากำลังมองหาร้านอาหารที่ไว้ใจได้เพื่อสั่งข้าวกล่องจำนวน70กล่องไปเลี้ยงแขกในงานศพช่วงค่ำวันนี้เจนนวลฟังแล้วหัวใจพองโต70กล่องสำหรับร้านเล็กๆแบบนี้มันคือรายได้เกือบทั้งอาทิตย์เลยทีเดียวชายคนนั้นบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนว่าขอเป็นกระเพราหมูสับไข่ดาวเมนูง่ายๆแต่ต้องสดใหม่เขาเน้นย้ำเรื่องเวลาว่าต้องเสร็จตอน5 โมงเย็นเป๊ะๆเพราะแขกจะเริ่มมากันแล้วเจ๊นวลไม่ได้เอะใจเลยสักนิดว่าทำไมเขาถึงเลือกที่นี่หรือทำไมถึงโทรว่าแบบกระชั้นชิดความดีใจมันบดบังความระแวงไปจนหมดสิ้นเธอตอบตกลงด้วยเสียงสั่นเครือเล็กน้อยชายคนนั้นขอบใจเธอเป็นการใหญ่พร้อมบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเดี๋ยวพอเอาของไปส่งที่วัดแล้วจะจ่ายเงินสดให้ทั้งหมดทันทีเจ๊นวลวางสายพลางเรียกแต่งลูกจ้างคนสนิทให้รีบไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มที่ตลาดทั้งหมูสับไข่ไก่และกล่องโฟมเงินทุนก้อนสุดท้ายในลิ้นชักถูกกวาดออกมาจนเกลี้ยงเพื่อทุ่มให้กับออเดอร์ใหญ่ครั้งนี้โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าหลังม่านแห่งความใจดีและน้ำเสียงที่ดูสุภาพนั้นกำลังมีหลุมพรางดักรอเธออยู่ข้างหน้าหลังจากรับสายนั้นเพียงไม่กี่นาทีบรรยากาศในร้านเล็กๆของเจ๊นวลก็เปลี่ยนจากความวุ่นวายปกติกลายเป็นความโกลาหลที่เต็มไปด้วยความหวังแตงวิ่งกลับมาจากตลาดพร้อมถุงพลาสติกพรุงพรังทั้งหมูสับหลายกิโลกรัมไข่ไก่หลายแผงที่ซ้อนกันจนดูน่ากลัวว่าจะหล่นลงมาแตกทุกอย่างถูกลำเลียงลงบนโต๊ะเตรียมอาหารเจ๊นวลเริ่มลงมือสับพริกและกระเทียมอย่างบ้าคลั่งกลิ่นฉุนของพริกตลบอบอวนไปทั่วร้านจนต้องพากันไอออกมาแต่มันเป็นอาการไอที่ปนไปด้วยรอยยิ้มเจ๊นวลบอกกับแตงว่าถ้างานนี้เรียบร้อยเราจะมีเงินไปจ่ายค่าเช่าแผงที่ค้างเขาไว้เสียทีเวลาเดินผ่านไปเหมือนติดปีกบินจากเที่ยงวันเข้าสู่บ่ายแก่ๆควันไฟจากการทอดไข่ดาว70 ใบพุ่งฉุยขึ้นสู่ยอดหลังคาสังกะสีเจ๊นวลยืนหน้าเตาจนขาแข็งเหงื่อไหลซึมจนเสื้อผ้าเปียกชุ่มไปทั้งหลังแต่เธอก็ยังไม่หยุดมือทุกครั้งที่ตักกะเพราร้อนๆราดลงบนข้าวสวยในกล่องเธอจะรู้สึกเหมือนกำลังขยับเข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นแตงเองก็คอยปิดกล่องและจัดเรียงใส่ลังพลาสติกอย่างเป็นระเบียบเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆจนเต็มพื้นที่หน้าร้านทุกอย่างดูราบรื่นจนน่าประหลาดใจจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึง4 โมงครึ่งท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มสลัวเจนวลเริ่มมองนาฬิกาบ่อยขึ้นอาหารเกือบทั้งหมดถูกบรรจุลงกล่องเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงไม่กี่กล่องสุดท้ายที่กำลังรอราดกะเพราลงไปความเงียบเริ่มเข้ามาแทนที่เสียงตะหลิวเจนวลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหมายจะโทรไปคอนเฟิร์มกับชายที่ชื่อนายอำนาจว่าของพร้อมแล้วจะให้เข้าไปส่งที่จุดไหนของวัดแต่พอกดโทรออกเสียงรอสายที่เคยได้ยินกลับเงียบหายไปกลายเป็นเสียงระบบอัตโนมัติที่บอกว่าหมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เจนวลขมวดคิ้วพยายามปลอบใจตัวเองว่าที่วัดสัญญาณอาจจะไม่ดีหรือเขาอาจจะยุ่งอยู่กับการเตรียมงานศพแต่ในใจลึกๆความรู้สึกเย็นวาบเริ่มแล่นผ่านกระดูกสันหลังอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเธอกดโทรซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3และครั้งที่4ผลลัพธ์ก็ยังคงเดิมความเงียบงันที่ปลายทางเริ่มทำให้เธอนึกถึงคำเตือนที่เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแต่มันคงไม่เกิดกับเธอใช่ไหมความเงียบจากปลายสายที่ผมทิ้งท้ายไว้ในพาร์ทก่อนมันไม่ใช่ความเงียบธรรมดาแต่มันคือความเงียบที่กรีดลึกลงไปในใจของคนทำมาหากินเจ๊นวลยืนนิ่ง
มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทาจนสังเกตได้ชัดแสงแดดยามเย็นที่ทอดเข้ามาในร้านอาหารตามสั่งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแก่สะท้อนกับกล่องโฟม70กล่องที่วางเรียงรายเป็นตั้งสูงดูเหมือนกำแพงสีขาวที่กำลังจะถล่มลงมาทับตัวเธอแตงที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเดินเข้ามาหาพลางถามด้วยน้ำเสียงกังวลว่าติดต่อเขาได้หรือยังเจ๊นวลสายหน้าช้าๆความรู้สึกจุกอยู่ที่ลำคอจนพูดไม่ออกเธอพยายามรวบรวมสติแล้วบอกให้แตงลองใช้โทรศัพท์ของแตงโทรดูบ้างเผื่อว่าแบตเตอรี่ทางนั้นจะหมดหรือสัญญาณขัดข้องแค่ชั่วคราวแตงรีบกดเบอร์ตามที่เจ๊นวลบอกเสียงสัญญาณตูดแรกดังขึ้นยาวๆทำให้ทั้งคู่ใจชื้นขึ้นมานิดหน่อยแต่อีกเพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงนั้นก็ถูกตัดฉับกลายเป็นเสียงไม่ว่างพ่วงด้วยการตัดสายทิ้งเมื่อแตงพยายามกดซ้ำอีกครั้งคราวนี้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ลูปเดิมคือไม่สามารถติดต่อเลขหมายนี้ได้ซึ่งมันชัดเจนแล้วว่าเบอร์ของแตงเองก็ถูกบล็อกไปอีกคนบรรยากาศภายในร้านที่เคยคละคลุ้งด้วยกลิ่นหอมของกระเพราและไข่ดาวที่เพิ่งทอดใหม่ๆตอนนี้กลับเริ่มเปลี่ยนเป็นความอึดอัดกลิ่นน้ำมันที่เย็นชืดเริ่มลอยมาเตะจมูกเจ๊นวลซุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้พลาสติกตัวเก่งความล้าที่สะสมมาทั้งวันถาโถมเข้าใส่จนเธอแทบทรงตัวไม่อยู่เงินลงทุนหลายพันบาทที่ควักออกมาจากกระเป๋าเพื่อหวังกำไรเพียงเล็กน้อยในวันนี้ตอนนี้มันกลายเป็นข้าวกล่อง70กล่องที่ไม่มีเจ้าของมารับเธอเริ่มทบทวนเหตุการณ์ในหัวอย่างบ้าคลั่งทั้งน้ำเสียงของชายคนนั้นที่ดูนุ่มนวลการอ้างถึงวัดที่อยู่ใกล้เคียงและความเร่งรีบที่ทำให้เธอหลงเชื่อจนลืมขั้นตอนสำคัญที่สุดไปนั่นคือการเรียกเก็บเงินมัดจำความเจ็บปวดที่สุดของคนค้าขายไม่ใช่การเหนื่อยแรงแต่มันคือการถูกทำลายความไว้ใจเจนวลมองไปที่กองอาหารเหล่านั้นด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเธอเริ่มคิดถึงค่าไฟค่าที่และค่าเทอมลูกที่ต้องจ่ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงเพียงเพราะสายโทรศัพท์สายเดียวในขณะที่แตงเองก็พยายามปลอบใจแต่เสียงของแตงกลับดูไกลออกไปทุกทีเจนวลตัดสินใจลุกขึ้นอีกครั้งนี้เธอไม่ได้หยิบตะหลิวแต่เธอหยิบกุญแจรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าขึ้นมาพร้อมบอกกับแตงด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่าเธอจะไปที่วัดนั้นด้วยตัวเองเพื่อดูให้เห็นกับตาว่างานศพที่อ้างถึงนั้นมีอยู่จริงหรือไม่หรือทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องโกหกที่ถูกปั้นแต่งขึ้นเพื่อทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้แบบเธอหลังจากที่ความเงียบและการถูกตัดสายกลายเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเจนวลก็ไม่รอช้าที่จะพิสูจน์ความจริงที่ค้างคาใจเธอควบมอเตอร์ไซค์คู่ใจออกไปทันทีทิ้งให้แตงเฝ้าร้านอยู่กับกองข้าวกล่องที่เริ่มเย็นชืดลมเย็นยามโผล่เพลประทะหน้าแต่กลับไม่ได้ช่วยให้หัวใจที่ร้อนรุ่มของเธอเย็นลงเลยแม้แต่นิดเดียวระยะทางจากร้านไปถึงวัดใหญ่ที่ชายปริศนาอ้างถึงนั้นไม่ไกลนักแต่วันนี้เธอกลับรู้สึกว่ามันยาวนานกว่าปกติทุกโค้งน้ำทุกแยกไฟแดงล้วนเต็มไปด้วยคำถามว่าเธอทำผิดพลาดตรงไหนและทำไมต้องเป็นร้านเล็กๆของเธอที่ถูกเลือกเมื่อถึงหน้าประตูวัดเจนวลกวาดสายตาไปทั่วบริเวณที่จอดรถความหวังเล็กๆที่เหลืออยู่คือการได้เห็นศาลาที่จัดงานศพที่มีแขกเรือเดินพลุกพล่านเหมือนที่ชายคนนั้นบอกแต่ความจริงที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้เธอนิ่งงันวัดทั้งวัดเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวจากศาลาใหญ่เพียงหลังเดียวที่กำลังมีการสวดพระอภิธรรมอยู่เจ๊นวลกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าไปหาพระลูกวัดที่กำลังเดินผ่านมาพอดีเธอสอบถามถึงงานศพที่สั่งอาหารไว้จำนวนมากถึง70กล่องพระท่านสายหน้าด้วยความเมตตาและบอกว่าที่วัดวันนี้มีงานเดี่ยวและเจ้าภาพจัดการเรื่องอาหารเรียบร้อยไปตั้งแต่วันก่อนแล้วไม่มีใครในงานนี้ที่ชื่อนายอำนาจและไม่มีการสั่งเข้ากล่องจากร้านภายนอกเพิ่มแน่นอนคำพูดของพระท่านเหมือนเป็นสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจเจนวลยืนเซจนต้องคว้าเสาศาลาไว้ความจริงเบื้องหลังม่านที่เธอพยายามเปิดออกดูมันช่างขมขื่นและน่าเจ็บปวดกว่าที่คิดมิจฉาชีพไม่ได้เพียงแค่หลอกเอาอาหารแต่มันหลอกเอาความหวังและความทุ่มเทของเธอไปทั้งหมดเธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาร้านด้วยร่างกายที่ไร้วิญญาณเมื่อถึงร้านแสงไฟนีออนสีขาวนวลส่องกระทบกล่องโฟมเหล่านั้นมันดูเหมือนอนุสาวรีย์แห่งความโง่เขลาที่คอยตอกย้ำความผิดพลาดของเธอแตงวิ่งออกมาถามด้วยสีหน้ามีความหวังแต่เพียงแค่เห็นตาที่แดงก่ำของเจ๊นวลแตงก็เข้าใจทุกอย่างทันที
เจ๊นวลมองดูอาหารเหล่านั้นแล้วคิดในใจว่า ถ้าเธอขายมันไม่ได้ เธอก็จะไม่ยอมให้มันบูดเสียทิ้งไปฟรีๆแม้ใจจะสลาย แต่จิตวิญญาณของคนทำอาหารยังคงอยู่ เธอหันไปบอกแตงให้ช่วยกันขนเข้ากล่องทั้งหมดขึ้นรถซาเล้งพ่วงข้าง โดยมีจุดหมายคือแหล่งชุมชนแออัดหลังตลาด และคนไร้บ้านที่นอนอยู่ตามริมทางเท้า เธอตัดสินใจที่จะเปลี่ยนความสูญเสียให้กลายเป็นทาน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะยอมแพ้ต่อเรื่องนี้ เพราะในใจของเธอเริ่มก่อตัวเป็นความมุ่งมั่น ที่จะต้องลากไส้ไอ้มิจฉาชีพคนนี้ออกมาให้ได้ แต่การตามล่าคนที่ไม่มีแม้แต่ตัวตนจริงๆในโลกออนไลน์นั้น มันยากยิ่งกว่าการผัดข้าว100 กล่องเสียอีก ความพยายามที่จะเปลี่ยนความสูญเสียให้กลายเป็นทานในค่ำคืนนั้น แม้จะช่วยลดความรู้สึกเสียดายของลงไปได้บ้าง แต่มันกลับไม่ได้ช่วยเยียวยาแผลเป็นในใจของเจ๊นวลเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากแจกจ่ายเข้ากล่องสุดท้ายให้แก่ชายไร้บ้านใต้สะพานลอยเสร็จสิ้น เธอกลับมานั่งนิ่งอยู่ในร้านที่มืดสลัว แสงไฟจากท้องถนนสาดส่องเข้ามาเป็นพักๆกระทบกับเขียงไม้และหม้อใบใหญ่ที่วางสงบนิ่งอยู่บนเตา บรรยากาศรอบตัวมันช่างเงียบเชียบจนได้ยินเสียงลมหายใจที่หนักอึ้งของตัวเอง แตงนั่นยันเข่าอยู่ตรงข้ามเธอไม่กล้าพูดอะไรออกมามากนัก เพราะรู้ดีว่าตอนนี้ในหัวของเจ๊นวลกำลังหมุนวนอยู่กับคำถามที่ไม่มีคำตอบ เจ๊นวลหยิบสมุดบัญชีเล่มเก่าออกมากางดู ตัวเลขรายรับรายจ่ายที่เขียนด้วยลายมือขยุกขยิกคอยตอกย้ำว่าเงินทุนที่หายไปในวันนี้คือหยาดเหงื่อแรงงานของเธอทั้งเดือน ความรู้สึกเจ็บใจมันเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความสงสัย เธอเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูเบอร์โทรศัพท์ของคนที่อ้างชื่อว่านายอำนาจอีกครั้ง เธอสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้มองข้ามไป รูปโปรไฟล์ในแอปพลิเคชันสนทนาที่เป็นรูปพระพุทธรูปดูสงบนิ่ง แต่มันช่างขัดกับพฤติกรรมที่ทำกับเธออย่างสิ้นเชิง เจ๊นวลตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ลงในกลุ่มผู้ค้าขายในละแวกนั้นผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อหวังจะเตือนคนอื่นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเหมือนเธอ เพียงไม่ถึง10 นาทีหลังจากข้อความถูกส่งออกไป เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ก็ดังขึ้นรัวๆราวกับเขื่อนแตก เจ๊นวลเบิกตากว้างเมื่อพบว่าเธอไม่ได้เป็นเหยื่อรายเดียว ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดถัดไปอีก3 ซอยบอกว่าเคยโดนเบอร์นี้โทรมาสั่ง100 ชามเมื่ออาทิตย์ก่อน ร้านเบเกอรี่ในตลาดก็โดนสั่งเค้กจำนวนมากแล้วหายเข้ากลีบเมฆ พฤติกรรมเหมือนกันทุกอย่าง คืออ้างว่าเอาไปงานบุญหรืองานศพ ใช้น้ำเสียงสุภาพ และบล็อกเบอร์ทันทีเมื่อถึงเวลานัดหมาย ข้อมูลเหล่านี้เริ่มร้อยเรียงกันจนเห็นเป็นรูปร่างของมิจฉาชีพมืออาชีพที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินมัดจำเพราะเขาไม่เคยเรียกเงิน แต่เขาทำเพื่ออะไรกันแน่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพ่อค้าแม่ขายหลายรายรวมกันแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป เจ๊นวลกำหมัดแน่น ความหวาดกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความโกรธแค้นที่ลุกโชน เธอหันไปหาแตงแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะไปสถานีตำรวจกันไม่ใช่แค่ไปแจ้งความแต่เธอจะลากคอคนที่อยู่หลังม่านโทรศัพท์นี้ออกมาให้ได้เพราะคนทำมาหากินสุจริตไม่ควรต้องมาเป็นของเล่นของใครแบบนี้แสงแดดยามเช้าไม่ได้ช่วยให้จิตใจของเจ๊นวลแจ่มใสขึ้นเลยแม้แต่น้อยเธอและแตงเดินทางมาถึงสถานีตำรวจตั้งแต่ไก่โหกลิ่นกระดาษเก่าและน้ำยาล้างพื้นอันเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่ราชการทำให้บรรยากาศดูอึมครึมยิ่งขึ้นเจ๊นวลนั่งรออยู่หน้าห้องร้อยเวรพลางกำหลักฐานซึ่งเป็นใบเสร็จค่าวัตถุดิบและภาพถ่ายกองเข้ากล่อง70 กล่องเอาไว้แน่นเมื่อถึงคิวเธอได้พบกับจ่าเพลินนายตำรวจวัยกลางคนที่มีสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตาดูมีความเห็นใจเขาฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างตั้งใจพลางจดบันทึกและตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่เจ๊นวลส่งให้จ่าเพลินถอนหายใจยาวก่อนจะบอกข่าวร้ายที่ทำให้เจ๊นวลแทบสิ้นหวังเขาบอกว่าเบอร์โทรศัพท์นี้เป็นเบอร์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนซิมการ์ดอย่างถูกต้องหรืออาจจะใช้ชื่อบุคคลอื่นที่ถูกแอบอ้างมาจดทะเบียนซึ่งมักจะเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนหรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วทำให้การติดตามตัวทำได้ยากลำบากมากอย่างไรก็ตามจ่าเพลินสังเกตเห็นจุดเชื่อมโยงบางอย่างในคำบอกเล่าของเจ๊นวลมิจฉาชีพคนนี้มักจะสั่งอาหารจากร้านที่ตั้งอยู่รอบๆบริเวณวัดใหญ่แห่งนี้เสมอราวกับว่าเขาเฝ้าสังเกตการพฤติกรรมของร้านค้าในย่านนี้อยู่ตลอดเวลาความเย็นเยียบแล่นผ่านสันหลังของเจ๊นวลอีกครั้งนี่ไม่ใช่แค่การสุ่มโทรแต่มันคือการวางแผนที่จงใจเลือกเหยื่อในพื้นที่ที่เขารู้จักดี
ในขณะที่กำลังจะเดินออกจากสถานีตำรวจโทรศัพท์ของเจ๊นวลก็แผดเสียงดังขึ้นอีกครั้งเป็นเบอร์แปลกที่ไม่คุ้นตาเจ๊นวลมองหน้าแตงด้วยความลังเลใจที่สั่นคลอนแต่จ่าเพลินพยักหน้าให้เธอรับสายเธอรวบรวมความกล้ากดปุ่มรับแล้วกรอกเสียงลงไปปลายสายไม่ใช่เสียงของนายอำนาจที่นุ่มนวลคนเดิมแต่เป็นเสียงแหบพร่าของหญิงชราคนหนึ่งที่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นกระเสือกกระสนเธอถามว่าใช่ร้านเจ๊นวลที่ถูกหลอกสั่งเข้ากล่องเมื่อวานไหมเจ๊นวลรีบตอบรับทันทีหญิงชราคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบเบาๆว่าเธอรู้ว่าใครเป็นคนทำและมันไม่ใช่แค่การหลอกแกล้งเล่นๆแต่มันเป็นเรื่องของความแค้นที่ซ่อนอยู่หลังหม้อแก้วของร้านอาหารที่เคยรุ่งเรืองในอดีตหญิงชรานัดแนะให้เจ๊นวลไปพบที่สวนสาธารณะร้างท้ายซอยในตอนค่ำวันนี้พร้อมย้ำว่าห้ามพาตำรวจไปเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเธอจะไม่พูดอะไรอีกเลยเจ๊นวลหันไปมองจ่าเพลินและแตงด้วยหัวใจที่เต้นรัวความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยอาจจะน่ากลัวกว่าการถูกหลอกเสียเงินเสียทองเพราะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ได้มีแค่เรื่องของเงินแต่อาจมีเบื้องหลังที่เกี่ยวพันกับผู้คนในย่านนี้ที่เธออาจจะรู้จักดีอยู่แล้วหลักทรัพย์ที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาใบนี้กำลังจะถูกกระชากออกมาแต่เธอต้องแลกด้วยอะไรบ้างเพื่อที่จะได้รู้ความจริงนั้นบรรยากาศที่สวนสาธารณะร้างท้ายซอยในเวลาพลบค่ำมันช่างเงียบสงัดและชวนให้ขนหัวลุกอย่างบอกไม่ถูกเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ดังระงมสลับกับเสียงใบไม้แห้งที่ถูกลมพัดปลิวไปตามพื้นคอนกรีตที่แตกร้าวเจ๊นวลก้าวลงจากรถมอเตอร์ไซค์โดยมีแตงเดินตามหลังมาติดๆมือของแตงกำชายเสื้อของเจ๊นวลไว้แน่นสายตาหวาดระแวงมองไปรอบๆบริเวณที่มีเพียงแสงจากเสาไฟกิ่งที่ติดๆดับๆเพียงไม่กี่ดวงเจ๊นวลพยายามทำใจดีสู้เสือแม้ในใจจะเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอกความทรงจำเรื่องข้าวกล่อง70กล่องที่ถูกทิ้งขว้างยังเป็นแผลสดที่กระตุ้นให้เธอต้องเดินหน้าเพื่อหาคำตอบไม่นานนักเงาร่างผอมบางของหญิงชราคนหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากมุมมืดของศาลาไม้เก่าๆเธอสวมเสื้อคอกระเช้าสีซีดและนุ่งผ้าถุงที่มีรอยปะชุนใบหน้าเหี่ยวย่นตามกาลเวลาแต่ดวงตากลับดูเศร้าส้อยอย่างเห็นได้ชัดเจ๊นวลเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆหญิงชราคนนั้นมองหน้าเจ๊นวลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เธอแนะนำตัวเองว่ายายสายเป็นคนเก่าแก่ที่เคยอาศัยอยู่ในย่านนี้มานานหลาย10 ปียายสายเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่าชายที่โทรไปหลอกเจ๊นวลนั้นจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นหลานชายของเจ้าของร้านอาหารที่เคยตั้งอยู่ตรงข้างร้านของเจ๊นวลเมื่อ10 ปีก่อนเจ๊นวลนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งพยายามนึกย้อนอดีตกลับไปในตอนนั้นร้านของเธอเพิ่งเริ่มตั้งไข่และมีร้านคู่แข่งที่ชื่อว่าร้านครัวลุงบุญซึ่งเคยเป็นร้านที่โด่งดังมากในย่านนี้ยายสายเล่าต่อว่าลุงบุญมีความทะเยอทะยานสูงและพยายามขยายร้านจนเกินตัวประกอบกับช่วงนั้นเศรษฐกิจซบเซาและร้านของเจ๊นวลเริ่มเป็นที่นิยมมากกว่าด้วยรสชาติและราคาที่เป็นกันเองทำให้ร้านของลุงบุญค่อยๆซบเซาลงจนต้องกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมาประคองร้านสุดท้ายลุงบุญทนความเครียดไม่ไหวและเสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจล้มเหลวทิ้งให้ลูกหลานต้องแบกรับหนี้สินมหาศาลหนึ่งในนั้นคือวิชิตลูกชายเพียงคนเดียวที่เฝ้าโทษว่าความสำเร็จของร้านเจ๊นวลคือต้นเหตุที่ทำให้พ่อของเขาต้องตายวิชิตหายหน้าไปหลายปีแต่ยายสายเพิ่งเห็นเขากลับมาวนเวียนอยู่ในย่านนี้เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเขาไม่ได้กลับมาเพื่อทำมาหากินแต่เขากลับมาพร้อมกับความแค้นที่ฝังรากลึกยายสายบอกว่าที่เขาเลือกหลอกสั่งอาหารจำนวนมากๆจากร้านเจ๊นวลและร้านอื่นๆที่เคยรุ่งเรืองขึ้นมาในช่วงที่ร้านพ่อเขาล่มสลายนั้นก็เพื่อต้องการให้ทุกคนได้สัมผัสกับความรู้สึกของการสูญเสียเงินก้อนสุดท้ายและความพยายามที่ไร้ค่าเหมือนที่พ่อของเขาเคยเจอเจ๊นวลฟังแล้วรู้สึกชาวาไปทั้งตัวเธอไม่เคยคิดเลยว่าความสำเร็จจากการทำมาหากินสุจริตจะสร้างศัตรูที่น่ากลัวขนาดนี้แต่ก่อนที่ยายสายจะพูดอะไรต่อเสียงมือถือของเจ๊นวลก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นข้อความส่งมาจากเบอร์ที่บล็อกเธอไว้เมื่อวานข้อความสั้นๆที่ทำให้น้ำตาของเจ๊นวลคลอเบ้าว่านี่ยังแค่เริ่มต้นวันนี้ข้าว70กล่องวันหน้าอาจจะเป็นร้านทั้งร้านคำขู่ที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ทำให้เจ๊นวลแทบจะยืนไม่อยู่ข้อความนั้นมันชัดเจนว่าวิชิตไม่ได้ต้องการแค่แกล้งให้ขาดทุนแต่มันคือการประกาศสงครามที่มุ่งเป้าจะทำลายชีวิตและทรัพย์สินของเธออย่างย่อยยับยายสายมองเห็นอาการสั่นของเจ๊นวลจึงรีบเข้ามาจับมือไว้แน่นความเย็นจากมือของหญิงชรากลับทำให้เจ๊นวลเริ่มดึงสติกลับมาได้บ้างยายสายบอกว่าวิชิตตอนนี้เปลี่ยนไปมาก
เขาไม่ได้เป็นเด็กหนุ่มที่ร่าเริงเหมือนเมื่อก่อน แต่กลายเป็นคนที่จมปลักอยู่กับความล้มเหลว และโยนความผิดให้คนรอบข้าง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขารู้วิธีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาเป็นเครื่องมือในการทำลายคนอื่น โดยที่ตัวเองไม่ต้องออกหน้า แตงที่ยืนฟังอยู่ข้างๆ เริ่มร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว เธอถามเจ๊นวลว่าเราจะทำอย่างไรดี ถ้าเขาจะมาเผาร้านจริงๆ เราจะอยู่กันอย่างไร เจ๊นวลสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ความโกรธที่เคยมีในตอนแรก เริ่มเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสิ่งที่เธอสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง เธอหันไปถามยายสายว่า พอจะรู้ไหมว่าตอนนี้วิชิตพักอยู่ที่ไหน ยายสายสายหน้า แต่บอกเบาะแสสำคัญว่า วิชิตมักจะไปนั่งอยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เก่าๆในซอยถัดไป ซึ่งเจ้าของร้านเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาสนิทด้วย และที่นั่นเองที่เขาน่าจะใช้เป็นฐานที่มั่นในการใช้ซิมผี และโทรศัพท์แอบอ้างไปหลอกลวงพ่อค้าแม่ค้า เจ๊นวลตัดสินใจไม่กลับบ้าน แต่เลือกที่จะเดินทางไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตแห่งนั้นตามคำบอกเล่าของยายสาย โดยกำชับให้แตงโทรหาจ่าเพลินทันที เพื่อแจ้งเบาะแสใหม่นี้ เมื่อไปถึงที่หมาย ร้านดังกล่าวเป็นตึกแถวสภาพทรุดโทรมมีแสงไฟสีสลัวลอดออกมาจากบานประตูเหล็กที่ปิดลงมาครึ่งหนึ่ง เจ๊นวลแอบมองลอดเข้าไป เห็นชายคนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่ท่ามกลางคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง บนโต๊ะของเขามีซิมการ์ดวางเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก และมีโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องที่ชาร์จทิ้งไว้ ในขณะที่เจ๊นวลกำลังจะกดโทรศัพท์เพื่อรายงานพิกัดให้ตำรวจ ชายคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ากลับมา แสงจากจอคอมพิวเตอร์สะท้อนให้เห็นใบหน้าที่ซูบตอบ และดวงตาที่ขวางโลก เขากระตุกยิ้มที่มุมปากเหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะมีคนมาหา เขาหยิบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วกดปุ่มโทรออก ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของเจ๊นวลก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่อยู่ๆเสียงระเบิดขนาดย่อมก็ดังขึ้นจากด้านหลังของร้านอาหารของเจ๊นวลที่อยู่ห่างออกมาไม่กี่ซอย แสงไฟสีส้มพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าจนมองเห็นได้จากระยะไกล วิชิตหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งในลำคอ พลางพูดใส่สายว่า ผมบอกแล้วไงว่ามันแค่เริ่มต้น เจ๊นวลเย็นไปทั้งตัว ใจหนึ่งห่วงร้าน อีกใจหนึ่งต้องเผชิญหน้ากับปีศาจในกราบมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า ความจริงหลังม่านครั้งนี้มันเดิมพันด้วยทุกอย่างที่เธอมี เสียงระเบิดที่ดังแว่วมาจากทิศทางของร้าน พร้อมกับแสงเพลิงที่วูบขึ้นบนขอบฟ้าไกลๆทำให้หัวใจของเจ๊นวลหล่นวูบไปอยู่ที่ตะตุ่ม เธอแทบจะสิ้นสติ และอยากจะวิ่งกลับไปที่ร้านใจจะขาด แต่สายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตของวิชิตที่จ้องเขม็งมาจากหลังจอคอมพิวเตอร์ในร้านอินเทอร์เน็ตแห่งนั้น กลับตรึงขาของเธอไว้ให้ยืนอยู่กับที่ วิชิตขยับรอยยิ้มเย็นเยือก พลางโยนโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งใช้กดสั่งการลงบนโต๊ะ เสียงหัวเราะของเขาแหบแห้ง ราวกับคนที่ไม่เคยสัมผัสความสุขมานานแสนนาน เขาบอกกับเจ๊นวลว่า ความสูญเสียเพียงแค่ข้าว70 กล่อง มันยังน้อยไป เมื่อเทียบกับความล่มจมของครอบครัวเขาที่ต้องกลายเป็นคนล้มละลาย เจ๊นวลกำมือแน่นจนเล็บแทงเข้าไปในฝ่ามือ เธอไม่ได้โต้ตอบด้วยอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดเหมือนที่วิชิตหวังไว้ แต่เธอกลับถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าทำไมถึงต้องโยนความผิดให้คนอื่น ในเมื่อทุกคนก็ต่างดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดเหมือนกัน วิชิตลุกขึ้นยืนช้าๆ ร่างกายที่สู้ผอมของเขาดูสั่นเทาด้วยความโกรธแค้นที่สะสมมานับ10 ปี เขาตะคอกกลับมาว่า ร้านของเจ๊นวลคือตัวการละกินีที่มาแย่งลูกค้าไปจนหมดทำให้พ่อของเขาต้องตรอมใจตาย เจ๊นวลมองลึกลงไปในดวงตาของวิชิต เธอเห็นเพียงเด็กชายที่ยังไม่ยอมเติบโตและติดอยู่ในกรงขังของอดีต เขาไม่ได้ต้องการความยุติธรรม แต่เขาต้องการใครสักคนมารองรับความล้มเหลวของตัวเอง ในจังหวะนั้นเอง เสียงไซเรนของรถตำรวจและรถดับเพลิงก็ดังใกล้เข้ามา วิชิตเริ่มลนลาน เขาพยายามจะคว้าโทรศัพท์มือถือและซิมการ์ดทั้งหมดกวาดลงกระเป๋าเพื่อจะหลบออกทางหลังร้าน แต่แตงที่แอบอ้อมไปดักอยู่ทางประตูหลังพร้อมกับไม้กวาดทางมะพร้าวในมือ ก็ฮึดสู้ ยืนขวางไว้สุดกำลัง จ่าเพลินและเจ้าหน้าที่อีก2 นายบุกจู่โจมเข้ามาจากทางด้านหน้า ล็อกตัววิชิตลงกับพื้น ท่ามกลางเสียงโวยวายที่ฟังไม่ได้สับของเขา
เจ๊นวลไม่ได้อยู่ดูวินาทีที่เขาถูกใส่กุญแจมือ เพราะในหัวของเธอตอนนี้มีเพียงภาพของร้านอาหารที่เธอรักและสร้างมันมากับมือกำลังถูกเปลวเพลิงแผดเผา เธอรีบควบมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ร้านด้วยความเร็วที่เธอไม่เคยทำมาก่อน น้ำตาที่กลั้นไว้ไหลอาบแก้มท่ามกลางควันไฟที่เริ่มปกคลุมท้องถนน ความหวังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดกำลังจะถูกทดสอบอีกครั้ง ว่าสิ่งที่เธอสั่งสมมาตลอดชีวิตจะพังทลายลงในคืนเดียวจริงๆ หรือไม่ ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าเมื่อเจ๊นวลกลับมาถึงร้านมิใช่ซากปรักหักพังอย่างที่เธอหวาดกลัว แต่กลับเป็นภาพของชาวบ้านในชุมชนเกือบ 30 คน ทั้งเด็ก หนุ่มสาวและคนแก่ที่เธอเคยนำเข้ากล่องไปแจกให้เมื่อคืน ทุกคนกำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือ บางคนถือถังน้ำ บางคนเอาทรายมาช่วยกันสาดดับไฟที่ลุกไหม้อยู่ตรงถังแก๊สหลังร้าน ความรวดเร็วและความสามัคคีของพวกเขาสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ทันก่อนที่จะลุกลามเข้าไปในตัวร้านเสียหายทั้งหมด จ่าเพลินที่ตามมาสมทบในภายหลังเดินเข้ามาตบบ่าเจ๊นวลเบาๆ พร้อมบอกว่านี่แหละคือผลของความใจดีที่เจ๊นวลมีให้คนอื่น ข้าว 70 กล่องในวันนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันกลับมาปกป้องร้านของเจ๊ในวันนี้ ในส่วนของวิชิตเขาถูกดำเนินคดีในหลายข้อหา ทั้งช่อโกง แอบอ้างเป็นบุคคลอื่น และวางเพลิงเผาทรัพย์ ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์และซิมการ์ดจำนวนมาก เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า เขาทำเป็นขบวนการคนเดียวมาอย่างต่อเนื่อง หลอกลวงพ่อค้าแม่ค้าไปแล้วนับ10 ราย เพื่อระบายความแค้นส่วนตัว สุดท้ายเขาก็ต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในกรงขังที่เขาสร้างขึ้นเอง จากทัศนคติที่มืดบอด วิชิตต้องสูญเสียอิสรภาพที่เหลืออยู่ ไปเพียงเพราะไม่สามารถก้าวข้ามความพ่ายแพ้ในอดีตได้ เป็นบทสรุปแห่งกรรมที่สะท้อนให้เห็นว่า การทำลายคนอื่นไม่ได้ช่วยให้เราสูงขึ้น แต่มันจะลากเราลงสู่จุดต่ำสุดของชีวิต ร้านอาหารตามสั่งของเจ๊นวลยังคงส่งกลิ่นหอมของกระเพราและเสียงตะหลิวกระทบกระทะดังชาอย่างต่อเนื่อง เป็นเสียงแห่งมีชีวิต และเสียงแห่งการต่อสู้ของคนธรรมดาที่ไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรค ความจริงอาจจะเจ็บปวดและถูกซ่อนไว้มืดมิดเพียงใด แต่ถ้าเรายืนหยัดอยู่ในความถูกต้อง แสงสว่างย่อมหาทางส่องผ่านมาได้จนได้เสมอ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับพอดแคสต์หลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน